ถ้ามีคนเดินมาบอกว่าแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กที่เสื่อมสภาพจนชาร์จแทบไม่เข้าเนี่ยคือหนึ่งในฟีเจอร์ระดับ Enterprise ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ฟังดูเป็นเรื่องตลกร้ายไหมครับ อืมตลกร้ายมากค่ะ คือใครได้ยินก็คงคิดว่าเราเอาขยะอิเล็กทรอนิกส์มาเล่นทำไมใช่ไหมคะ ใช่ไหมฮะ แต่ว่าในวงการ Home Lab เนี่ยสิ่งที่ดูเหมือนขยะชิ้นนี้แหละ กลับทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันความเสียหายของข้อมูลชั้นดีเลยครับ ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะเวลาเราพูดถึงบริบทของเทคโนโลยีระดับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยภาพจำของผู้ฟังทุกท่านมักจะผูกติดอยู่กับอุปกรณ์ตู้แร็คราคาแพงๆใน Data Center เนาะ ใช่ครับ เป็นตู้เหล็กใหญ่ๆ มีไฟกระพริบเต็มไปหมดเลย ถูกต้องค่ะ แต่พอเราเจาะลึกเข้าไปในหลักการทำงานจริงๆ ทรัพยากรธรรมดาที่เรามองข้ามไปเนี่ยมันกลับมีกลไกทางวิศวกรรมที่นำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างน่าทึ่งมากเลยนะคะ ดังนั้นภารกิจในการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ฮะคือการแกะสถาปัตยกรรมของการทำ Home Lab หรือง่ายๆ ก็คือการสร้างศูนย์ข้อมูลหลังบ้านด้วยงบประมาณระดับรากหญ้าเลยครับ งบ0 บาทไปเลยค่ะวันนี้ ใช่ครับคือผมไปรวบรวมข้อมูลมาจากคู่มือผู้เริ่มต้นทำระบบ Home Lab แล้วก็นั่งอ่านบทความทดสอบฮาร์ดแวร์จาก GCOM รวมถึงกระทู้ถกเถียงใน Virtualization How To และ Linux Blog มาครับ เป้าหมายของเราคือการตีแผ่ว่าการเอาคอมพิวเตอร์เก่าๆมาทำเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันทำงานได้ยังไง อ่า น่าสนุกมากค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีไหมคะ ทางเลือกแบบงบ0 บาทเลย ได้เลยฮะคือการเอาโน้ตบุ๊กเก่าอายุสัก 4-5 ปีที่ใช้ชิป Core i3 หรือ i5 มาทำหน้าที่เป็นโฮสต์เซิร์ฟเวอร์ครับ แต่ผมขอตั้งคำถามแทนผู้ฟังทุกท่านตรงนี้ก่อนเลยนะ ว่ามาเลยค่ะ คือในเมื่อโน้ตบุ๊กเก่าๆพวกนี้แค่บูตระบบปฏิบัติการขึ้นมาเปิดเว็บเบราว์เซอร์เนี่ย CPU ก็แทบจะรันเต็ม100%แล้ว มันจะเอาทรัพยากรที่ไหนไปประมวลผลระบบเซิร์ฟเวอร์หนักๆล่ะครับ อืม เข้าใจเลยค่ะ ถ้าเราใช้งานแบบเดสก์ท็อปทั่วไปที่มีหน้าจอสวยงาม มันไม่ไหวแน่นอนค่ะ แต่กลไกที่ทำให้โน้ตบุ๊กเก่าเหล่านี้คืนชีพได้ คือสถาปัตยกรรมที่เราเรียกว่า headless ค่ะ headless ที่แปลว่าไร้หัวแบบนั้นเหรอคะใช่ค่ะไร้หัวในที่นี้คือ เวลาเราติดตั้งระบบปฏิบัติการสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไม่ว่าจะเป็น Linux Server แบบเพียวๆหรือ Hypervisor อย่าง Proxmox เนี่ยมันจะไม่มีการโหลดหน้าต่างกราฟิกขึ้นมาเลยค่ะ อ๋อ คือเป็นจอดำๆ มีแต่ตัวหนังสือใช่ไหมฮะ เป๊ะเลยค่ะ การเรนเดอร์ภาพเคลื่อนไหวไอคอนหรือการแสดงผลหน้าจอเนี่ยคือตัวการหลักที่บริโภคทั้งแรมและรอบการทำงานของ CPU ไปมหาศาลเลยนะคะ หมายความว่าพอเราตัดระบบกราฟิกพวกนี้ออกไป ตัวระบบปฏิบัติการระดับแกนกลางหรือ kernel มันก็เลยกินทรัพยากรน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญเลยใช่ไหมครับ ถูกต้องที่สุดค่ะ ระบบปฏิบัติการแบบ headless เนี่ยอาจจะกินแรมแค่300-500 เมกะไบต์ในสถานะพักเครื่องเท่านั้นเองนะคะ โห500 เมกะไบต์เองเหรอฮะ สมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้ยังกินแรมเยอะกว่านี้เลยนะครับ ใช่ค่ะ CPU มันก็แทบไม่ต้องทำงานหนักเพื่อรอตอบสนองเมาส์หรือคีย์บอร์ดเลยทรัพยากรที่ถูกปลดปล่อยออกมาตรงนี้แหละค่ะที่เราสามารถจัดสรรไปให้กับการประมวลผลของฐานข้อมูล หรือการจัดการไฟล์ระบบได้อย่างเต็มที่ ผมเห็นภาพละเหมือนเราเอารถยนต์เก่าๆ มาถอดตัวถังที่หนักอึ้นออก เหลือแค่โครงกับเครื่องยนต์เพียวๆ สมรรถนะมันก็เลยกลับมาวิ่งฉิวได้อีกครั้ง เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากค่ะโน้ตบุ๊กที่ดูอืดๆเวลารันกราฟิกก็เลยกลายเป็นคอมพิวเตอร์ที่ตอบสนองคำสั่งแบบ text based ได้รวดเร็วปรุดปราดเลยค่ะ ทีเนี้ยกลับมาที่ประเด็นที่ผมเปิดไว้ตอนแรกฮะเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม ในบล็อกไอทีหลายแห่งที่ผมไปอ่านมาเนี่ยเขายกย่องให้โน้ตบุ๊กเก่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ชั้นยอด เพราะมันมี UPS หรือเครื่องสำรองไฟแบบบิวอินมาให้เลย ใช่ค่ะเป็นฟีเจอร์ลับที่แถมมากับความเก่าเลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กเก่าๆที่เสื่อมแบบสุดๆเนี่ยบางทีถอดปลั๊กปุ๊บอยู่ได้แค่3 นาทีหรืออย่างเก่งก็5 นาทีเวลาแค่นี้มันจะพอให้สคริปต์สั่งปิดฐานข้อมูลหรือ unmount drive ที่เก็บข้อมูลได้ทันจริงๆเหรอครับระบบมันจะไม่ล่มกลางคันเหรอ เป็นคำถามที่เจาะลึกได้ตรงจุดมากเลยค่ะ คือ 3-5 นาทีสำหรับมนุษย์เราอาจจะดูสั้นนะคะ แต่สำหรับสถาปัตยกรรมคอมพิวเตอร์ระดับวินาทีเนี่ย มันคือเวลาที่เหลือเฟือมากๆเลยค่ะ เหลือเฟือเลยเหรอครับแค่3 นาทีเนี่ยนะฮะใช่ค่ะ
ทันทีที่เซิร์ฟเวอร์ตรวจพบว่าแหล่งจ่ายไฟหลักขาดหายไป ผ่านทางสัญญาณ ACPI ของระบบเมนบอร์ดมันจะไปทริกเกอร์สคริปต์ปิดเครื่องอัตโนมัติทันทีเลยค่ะ อ๋อคือมันรู้ตัวปุ๊บก็สั่งปิดปั๊บเลยไม่ต้องรอให้เราเดินไปกด ใช่ค่ะ กระบวนการส่งคำสั่งตัดการเชื่อมต่อฐานข้อมูล หยุดการรันคอนเทนเนอร์ต่างๆ แล้วก็เคลียร์ข้อมูลที่ค้างอยู่ในแคชลงสู่ดิสก์จริงๆเนี่ยใช้เวลาในระดับหลัก10 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ เข้าใจแล้วครับ แปลว่า ต่อให้แบตเตอรี่จะยันระบบไว้ได้แค่ 2-3 นาที แต่มันก็เพียงพอที่จะรันคำสั่งชัตดาวน์อย่างปลอดภัยจนจบกระบวนการได้ ข้อมูลก็เลยไม่พัง ถูกต้องค่ะ การไม่มีเครื่องสำรองไฟสำหรับ Home Lab เนี่ยถือเป็นความเสี่ยงสูงสุดเลยนะคะ เพราะถ้าไฟตกตอนระบบกำลังเขียนข้อมูล ไฟพังได้ง่ายๆเลย การใช้โน้ตบุ๊กเก่าที่มีแบตเสื่อมๆเนี่ยจึงเหมือนได้ UPS ระดับองค์กรมาใช้ฟรีๆเลยค่ะ โอ้โห เป็นการใช้ฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่แล้วมาแก้ปัญหาแบบไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มสักบาทเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าในความเป็นจริงโน้ตบุ๊กมันไม่ได้ถูกออกแบบมาระบบระบายความร้อนให้รองรับการทำงานแบบ 100% ตลอด 24 ชั่วโมงต่อเนื่องกันเป็นปีๆนะครับ อืม จริงค่ะ เรื่องความร้อนสะสมนี่เป็นปัญหาคลาสสิกเลย ใช่ไหมฮะ ถ้าเราต้องรับมือกับปัญหาความร้อนจนระบบลดความเร็วตัวเองลง เราก็คงต้องมองหาสถาปัตยกรรมฮาร์ดแวร์ที่ทนทานขึ้น ซึ่งในวงการนี้มักจะขยับไปเล่นพวกมินิพีซีกัน ใช่ค่ะมินิ PC เป็นสเต็ปถัดไปที่ได้รับความนิยมมาก แต่ผมขอค้านตรงนี้นิดนึงฮะ คือถ้าผู้ฟังบางท่านเริ่มมีงบประมาณแล้วอยากขยับขยาย ทำไมเราไม่ไปเล่นของใหญ่เลยล่ะครับ ผมเห็นตามเว็บบอร์ดมีคนปล่อยตุ้งเซิร์ฟเวอร์แร็กระดับองค์กรมือสองราคาแค่ 3-4 พันบาทเองนะฮะ อ่า ตู้แร็คมือสองราคาถูกใช่ไหมคะ ใช่ครับ ได้ CPU สถาปัตยกรรม Xeon แบบคู่เลยนะ แถมได้ RAM แบบ ECC ที่เช็คข้อผิดพลาดได้ด้วย สเปคนี่ขี่มินิ PC ขาดลอยเลย ทำไมเราถึงไม่ซื้อเซิร์ฟเวอร์มือสองมาตั้งที่บ้านเลยล่ะครับ เป็นข้อเสนอที่ดึงดูดใจมือใหม่หลายคนมากเลยนะคะ การได้ฮาร์ดแวร์ระดับศูนย์ข้อมูลในราคาแค่หลักพันเนี่ย แต่นี่แหละค่ะคือกับดักตัวชะการที่เรียกว่าต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของหรือ TCO ค่ะ ต้นทุนรวมแฝงเหรอฮะ มันมีค่าอะไรซ่อนอยู่อีกครับ ซื้อมาก็จบใช่ไหมเหรอ ไม่จบค่ะ หากเรากางสเปคชีตของตู้เซิร์ฟเวอร์ระดับองค์กรดูนะคะ จะพบว่ามันถูกออกแบบมาให้ทำงานในห้องแอร์เย็นเฉียบ พัดลมระบายความร้อนทำงานด้วยรอบสูงถึง10,000 รอบต่อนาที เสียงนี่ดังระดับ 50-60 เดซิเบลเลยนะคะ หุยดังขนาดนั้นเลยเหรอครับ แบบนี้ตั้งในบ้านที่ทะลุกำแพงห้องนอนได้สบายๆเลยนะฮะ ใช่ค่ะ ดังเหมือนเครื่องวินเจ็ตกำลังจะเทคออฟเลยค่ะ แต่สิ่งที่อันตรายกว่าเสียง คืออัตราการบริโภคพลังงานค่ะ มันกินไฟขนาดไหนครับ เพราะถ้าเราทำโฮมแลบเราต้องเปิดทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง ค่าไฟน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลย มหาศาลเลยค่ะเซิร์ฟเวอร์แร็กมือสองยุคเก่าเนี่ยแม้ในสภาวะที่ไม่มีการประมวลผลใดๆ หรือตอนที่ระบบมันไอดอลอยู่นะคะ มันยังคงดึงกระแสไฟอยู่ที่ประมาณ 100-200 วัตต์เป็นพื้นฐานเลยค่ะ เดี๋ยวนะฮะ 200 วัตต์ตอนพักเครื่องเนี่ยนะ แบบนี้ไม่ต่างอะไรกับเปิดเครื่องทำความร้อนทิ้งไว้ในบ้านเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ หากคำนวณเป็นค่าไฟรายเดือนตลอดการเปิด 24 ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึงปี ค่าไฟที่คุณจ่ายไปจะทะลุค่าตัวเครื่อง 3-4 พันบาทที่ซื้อมาอย่างแน่นอนค่ะ โห ได้ไม่คุ้มเสียจริงๆฮะ แล้วถ้าเราหันมาใช้ฮาร์ดแวร์ขนาดเล็ก อย่างมินิ PC ตามที่บทความของ G-COM แนะนำล่ะครับ กลไกการกินไฟมันต่างกันแค่ไหน ต่างกันราวฟ้ากับเวลเลยค่ะ ชิปเซ็ตประหยัดพลังงานยุคใหม่อย่าง Intel Processor N100 ใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่า E-COS ล้วนๆ ซึ่งเน้นการจัดสรรพลังงานที่แม่นยำมากค่ะ แล้วตอนไอดอลมันกินไฟเท่าไหร่ครับ ในสถานะพักเครื่อง Mini PC ที่ใช้ชิป N100 กินไฟเพียง 6-15 วัตต์เท่านั้นค่ะ แถมระบบระบายความร้อนก็เงียบจนแทบไม่ได้ยินเสียงเลยด้วย 15 วัตต์ โอ้โห ประหยัดกว่าเกิน 10 เท่าเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าความกังวลของผมและอีกหลายๆคนก็คือชิป N100 มันเป็นชิปประหยัดไฟระดับเริ่มต้น พลังประมวลผลมันจะพอเหรอ ถ้าเราต้องการรันเซิร์ฟเวอร์ย่อยๆ ในนั้นพร้อมกันหลายๆตัว นี่คือจุดที่เราต้องเข้าใจวิธีการทำงานของซอฟต์แวร์ยุคใหม่เลยค่ะ ในอดีตเวลาเราจะจำลองเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราต้องใช้ระบบ Virtual Machine หรือ VM ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ที่ต้องแบ่งคอ CPU แบ่ง RAM ไปให้แต่ละระบบย่อยชัดเจนเลย ถูกต้องค่ะ ซึ่ง VM มันจะดึงทับทรัพยากรไปจำลองฮาร์ดแวร์ใหม่ทั้งชุด แล้วยังต้องลงระบบปฏิบัติการซ้อนทับไปอีกชั้น มันสูญเสียทรัพยากรไปเปล่าๆเยอะมากค่ะ
แต่ทุกวันนี้ในวงการ Home Lab เราใช้สถาปัตยกรรมที่เรียกว่า Containerization หรือการรันคอนเทนเนอร์อย่าง Docker แทนค่ะ อ๋อ Docker นี่เอง ผมได้ยินชื่อบ่อยมาก แล้วคอนเทนเนอร์มันทำงานต่างจาก VM ยังไงครับ ทำไมมันถึงใช้ทรัพยากรน้อยกว่า กลไกของ Docker คือการแชร์ kernel หรือแกนกลางของระบบปฏิบัติการโฮสต์ร่วมกันเลยค่ะ มันไม่ได้จำลองฮาร์ดแวร์ขึ้นมาใหม่ แค่สร้างพื้นที่ปิดล้อมสำหรับแอปพลิเคชันนั้นๆ เฉยๆ ค่ะ แปลว่าต้องลงระบบปฏิบัติการซ้ำซ้อนแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ดังนั้นคอนเทนเนอร์1ตัวเนี่ยอาจจะใช้แรมเพียงแค่50เมกะไบต์แล้วก็กินพลังประมวลผลแค่เศษเสี้ยวของชิปเท่านั้นเอง ด้วยแรม16กิกะไบต์บนชิป N100 มันจึงมีพื้นที่และพลังเหลือเฟือมากๆค่ะ หูย รันได้เป็น10ตัวเลยสิฮะแบบนี้ สบายมากค่ะ รันเซอร์วิสพร้อมกัน 15-20 ตัว ไม่ว่าจะเป็นระบบคลาวด์เก็บไฟล์ ฐานข้อมูลขนาดเล็ก หรือระบบสมาร์ทโฮม โดยที่ระบบโดยรวมแทบไม่รู้สึกถึงภาระหนักเลยค่ะ ชัดเจนเลยครับ ประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ยุคใหม่ บวกกับสถาปัตยกรรมซอฟต์แวร์แบบคอนเทนเนอร์ทำให้มินิ PC ชนะเลิศในแง่ของความคุ้มค่าและ TCO สำหรับการใช้งานในบ้านไปเลย โอเค ตอนนี้เราเคลียร์เรื่องพลังประมวลผลและการใช้พลังงานกันไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีคอขวดที่ใหญ่ที่สุดอีกจุดหนึ่งของการทำโฮมแลบครับ น่าจะเป็นเรื่องของระบบเครือข่ายใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ เรื่องของ Input Output หรือระบบเครือข่ายนี่แหละ เพราะไม่ว่าเราจะใช้โน้ตบุ๊กเก่าหรือมินิ PC บางครั้งมันอาจจะให้พอร์ตแลนมาแค่พอร์ตเดียว หรือแย่กว่านั้นโน้ตบุ๊กบางรุ่นก็ตัดพอร์ตแลนทิ้งไปแล้ว เหลือแค่ Wi-Fi ใช่ค่ะ โน้ตบุ๊กบางรุ่นเดี๋ยวนี้บางเฉียบไม่มีพอร์ตแลนมาให้เลย แล้วถ้าเกิดเราดันทะลึ่งเอาเครื่องที่ต่อ Wi-Fi ล้วนๆ ไปทำแบนด์หรือ Media Server มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ สมมุติผมอยากดูดชานมไข่มุก แต่มันมีแค่หลอดกาแฟเล็กๆอะครับ โอ้ยเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ การส่งไฟล์ผ่าน Wi-Fi สำหรับระบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือฝันร้ายของแท้เลยนะคะ มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ Wi-Fi เดี๋ยวนี้ก็แรงแล้วนะฮะ แรงก็จริงค่ะ แต่โปรโตคอลการแชร์ไฟล์อย่าง SMB หรือ NFS เนี่ย มันเซนซิทีฟกับความหน่วงหรือ latency และการสูญหายของแพ็กเกจมากๆค่ะ Wi-Fi เป็นคลื่นวิทยุที่ถูกรบกวนได้ง่าย มีความไม่เสถียรเลย อ๋อ พอมีคนเดินผ่านหรือเปิดไมโครเวฟสัญญาณก็แกว่งแล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ หากมีการชนกันของสัญญาณ ความเร็วในการรับส่งไฟล์ขนาดใหญ่ระดับ 10 กิกะไบต์จะตกลงหวบห้าบเลย แล้วอาจทำให้ระบบอ่านเขียนไฟล์ค้างไปเลยก็ได้ กฎเหล็กของ Home Lab คือเซิร์ฟเวอร์ต้องเชื่อมต่อผ่านสาย LAN เท่านั้นค่ะ อ้าว แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับ ถ้าฮาร์ดแวร์เรามันไม่มีพอร์ตแลนมาให้ ในแหล่งข้อมูลที่ผมอ่านมาเนี่ย มีการแนะนำทริคที่คาดไม่ถึงเลย คือการเอาอุปกรณ์เสริมสายเดสก์ท็อปอย่าง USB-C Hub ของเวนชั่นรุ่น 8-in-1 มาใช้ อ๋อ ทริคนี้เด็ดมากค่ะ ถือเป็นการพลิกแพลงที่ดีเลย แต่ผมขอเป็นตัวแทนคนสงสัยเลยนะครับ เอา USB-C Hub ที่เราเอาไว้เสียบ Flash Drive เนี่ยนะ มาทำเป็นการ์ดเน็ตเวิร์กแบนด์วิดต์ของพอร์ต USB มันกว้างและเสถียรพอที่จะรับโหลดการส่งข้อมูลระดับกิกะบิตตลอดเวลาจริงๆหรือครับ เป็นการตั้งข้อสังเกตเชิงเทคนิคที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้าเราพูดถึงพอร์ต USB 2.0 ในอดีตเนี่ยมันไม่ไหวแน่นอนค่ะ คอขวดแน่ ใช่ฮะ ชิปคอนโทรลเลอร์ข้างในฮับเล็กๆ แบบนั้น พอเจอโหลดอัดหนักๆ มันจะไม่ร้อนจนเกิดอาการความร้อนสะสมแล้วตัดการเชื่อมต่อไปเองเหรอครับ ๆ ต่อวินาทีเป็นอย่างน้อยเลยนะคะ 5 กิกะบิตเลยเหรอฮะ ใช่ค่ะ ซึ่งความเร็วระดับกิกะบิตแลนที่เราใช้กันตามบ้าน ใช้งานเต็มที่ก็แค่1กิกะบิตต่อวินาทีเท่านั้นเองค่ะ แบนด์วิดต์ของ USB-C จึงเหลือเฟือมากๆ ที่จะรับส่งข้อมูลแบบ 2 ทางพร้อมกัน หรือ Full Duplex ได้โดยไม่เกิดคอขวดเลย อ๋อ แปลว่าท่อมันใหญ่กว่าปริมาณน้ำที่ต้องส่งไปตั้ง 5 เท่า สบายๆเลยสิฮะ ถูกต้องค่ะ และชิปคอนโทรลเลอร์เครือข่ายที่ฝังอยู่ในฮับแบรนด์ที่ได้มาตรฐานทุกวันนี้ มักจะเป็นชิปเซ็ตตระกูล Realtek ที่ออกแบบมาให้ทนทานต่อการรันโหลดเครือข่ายแบบต่อเนื่องได้ดีมากด้วยค่ะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความร้อนตัดการทำงานหรอกค่ะ โอ้โห แสดงว่าแค่เสียบฮับตัวเนี้ยผ่านพอร์ต USB-C เราก็สามารถเปลี่ยนโน้ตบุ๊กที่มีแต่ Wi-Fi ให้มีพอร์ตแลนความเร็วสูงระดับกิกะบิตได้ทันที ถือเป็นการอุดช่องโหว่เรื่องความเสถียรของเน็ตเวิร์กได้หมดจดเลยนะครับเนี่ย ยิ่งปูนัดเดียวได้นก2 ตัวเลยล่ะค่ะ แต่เดี๋ยวนะครับHub N-in-1 เนี่ย มันมีพอร์ต USB-A เสริมมาให้อีกหลายช่องด้วยนี่ฮะ ใช่ค่ะ มีพอร์ตเหลือให้เสียบอีกเพียบเลย ซึ่งมีการแนะนำในฟอรัมว่า ให้เอาฮาร์ดดิสก์ภายนอก หรือ external hard disk มาเสียบพ่วงผ่านฮับนี้เพื่อทำ RAIDs ด้วย
ตรงนี้ผมขอแย้งนิดนึง การเอาฮาร์ดดิสก์มาต่อผ่าน USB Hub อีกทอดหนึ่งเพื่อทำสถาปัตยกรรมการจัดเก็บข้อมูลที่ซับซ้อนอย่างระบบ RAID หรือการทำ CFS pool เนี่ยแบนด์วิดต์และการตอบสนองของพอร์ต USB มันจะไหวจริงๆเหรอครับ ตรงนี้ต้องอธิบายขอบเขตให้ผู้ฟังเห็นภาพชัดเจนก่อนค่ะ หากเราต้องการทำ CFS pool หรือซอฟต์แวร์เรทระดับองค์กรที่ต้องการการเข้าถึงดิสก์ในระดับบล็อกที่แม่นยำสูงๆ การใช้ USB เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยค่ะ นั่นไง เพราะโปรโตคอล USB มันน่าจะมีความหน่วงสูงกว่าพวก SATA หรือ NVMe มากใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ระบบเรทมันอาจจะมองเห็นดิสก์หลุดออกจากระบบได้ง่ายๆเลย แต่ว่าสำหรับบริบทของ Home Lab แบบงบจำกัดของเราเนี่ย การนำฮาร์ดดิสก์ภายนอกมาเสียบผ่านหับ เราไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนขนาดนั้นค่ะ แล้วเราตั้งค่ามันแบบไหนล่ะครับ ถึงจะใช้งานได้ดี เราจะใช้วิธีการเมาส์ partition ธรรมดาอย่าง ext4 หรือ xfs เพื่อแชร์ไฟล์ผ่านเครือข่ายทำเป็นวอลลุ่มเก็บรูปภาพ หรือเก็บไฟล์สื่อบันเทิงทั่วๆไปค่ะ ซึ่งการตั้งค่าแบบพื้นฐานเนี่ยพอร์ต USB-C Hub ทำงานได้แบบไร้รอยต่อเลยค่ะ อ๋อ เข้าใจประเด็นเลยครับ คือมันไม่ใช่สถาปัตยกรรมสำหรับการทำฐานข้อมูลความเร็วสูง ที่ต้องอ่านเขียนยิบย่อยตลอดเวลา ถูกต้องค่ะ แต่มันตอบโจทย์การขยายพื้นที่เก็บข้อมูลในบ้านได้อย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ คือเราไม่ได้กำลังสร้าง SAN storage ระดับ Enterprise ให้ธนาคารใช้ แต่เรากำลังพยายามรีดประสิทธิภาพสิ่งที่เรามีอยู่ บนข้อจำกัดทางฮาร์ดแวร์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมฮะ ใช่เลยค่ะ การใช้พอร์ต USB-C พอร์ตเดียว ทั้งจัดการเรื่องแบนด์วิดต์ของเน็ตเวิร์กแล้วก็ต่อยอดเรื่องการจัดเก็บไฟล์ข้อมูล ถือเป็นศิลปะของการปรับแต่งระบบที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ ใช่ครับ และผมว่านี่แหละคือหัวใจของแนวคิด Home Lab เลยฮะ มันคือการที่เราเข้าใจกลไกพื้นฐานของระบบคอมพิวเตอร์อย่างลึกซึ้ง จนสามารถมองข้ามรูปแบบภายนอกของฮาร์ดแวร์เก่าๆได้ แล้วก็นำทรัพยากรเหล่านั้นมาประกอบกันเป็นโซลูชันที่ทรงพลังได้แบบสบายๆกระเป๋าเลยค่ะ วันนี้เราเจาะลึกโครงสร้างพื้นฐานกันไปอย่างเข้มข้นมากเลยนะครับ ตั้งแต่การรันระบบปฏิบัติการแบบ headless เพื่อคืนชีพโน้ตบุ๊กเก่า การใช้ประโยชน์จากสัญญาณ ACPI เพื่อรับมือกับไฟตก การวิเคราะห์ต้นทุน TCO ที่แท้จริงของเซิร์ฟเวอร์ตู้แร็กมือ 2 เทียบกับมินิ PC ประหยัดไฟ รวมไปถึงการอุดคอขวดแบนด์วิดต์ด้วย USB-C Hub ด้วยฮะ แต่ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะโยนประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากให้ผู้ฟังทุกท่านลองนำไปคบคิดต่อครับ ประเด็นไหนคะ น่าติดตามจัง คือเราพูดถึงการสร้าง Home Lab เพื่อประหยัดเงินค่าคลาวด์รายเดือนกันไปแล้วเนาะ แต่ถ้ามองในสเกลที่ใหญ่กว่านั้นฮะ ทุกวันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ AI อย่าง Generative AI กำลังหิวโหยชุดข้อมูลมหาศาลเลยนะครับ เป็นประเด็นวิกฤตการณ์ข้อมูลที่น่าจับตามองมากในยุคนี้เลยค่ะ ใช่ครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าภาพถ่ายส่วนตัวของครอบครัว เอกสารสำคัญ หรือแม้แต่ source code ที่เราอุตสาห์เขียนขึ้นมาเนี่ย ถูกเอาไปฝากไว้บนเซิร์ฟเวอร์คลาวด์ของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ มันก็มีโอกาสสูงมากนะคะ ที่ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกดูดไปใช้เทรนโมเดล AI ของพวกเขา ถูกต้องฮะ โดยที่เราอาจจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ หรือไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆเลยด้วยซ้ำ การที่เราลุกขึ้นมานำฮาร์ดแวร์ตกรุ่นมาสร้าง Home Lab เนี่ย มันเลยอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการประหยัดงบ หรือแค่ความสนุกทางเทคนิคแล้วนะครับ แต่มันคือเรื่องของอธิปไตยเหนือข้อมูลใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ Data Sovereignty เรากำลังทวงคืนสิทธิ์ขาดในการควบคุมข้อมูลของเราเอง ให้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งอยู่ในบ้านเรา และถูกควบคุมโดยเราแบบ 100% ครับ เป็นมุมมองที่สะท้อนปรัชญาของระบบ Open Source ได้ลึกซึ้งมากเลยค่ะ Home Lab มันจึงเป็นมากกว่างานอดิเรกของสาย IT แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่มอบอิสรภาพทางดิจิทัลให้แก่ผู้ใช้งานอย่างแท้จริงเลยค่ะ และเพื่อสานต่อเป้าหมายของการทวงคืนอธิปไตยทางดิจิทัลนี้ฮะ ใน EP 3 หรือการเจาะลึกครั้งหน้านะครับ เราจะเปลี่ยนผ่านจากฝั่งฮาร์ดแวร์เข้าสู่สมรภูมิของซอฟต์แวร์แบบเต็มตัวเลยครับ น่าตื่นเต้นมากค่ะ เราจะมาทำอะไรกันคะในครั้งหน้า เราจะมากางคู่มือเพื่อตั้งค่าโฮมรับเครื่องนี้ให้พร้อมใช้งานจริงภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีครับ รวมถึงการเริ่มติดตั้งแอปพลิเคชันตัวแรกด้วย ซึ่งเราก็จะใช้ประโยชน์จากคอนเทนเนอร์ที่เราคุยกันไปวันนี้นี่แหละค่ะ มาทำให้ระบบมันสเกลและติดตั้งได้ง่ายที่สุดเลย ถูกต้องครับผม เราจะเจาะลึกกลไกการรันระบบอย่าง Pi-ho หรือ AdGuard Home เพื่อสกัดกั้นทราฟฟิกโฆษณาและตัวติดตามตั้งแต่ระดับ DNS เลยนะครับ ซึ่งมันจะคลุมอุปกรณ์ทุกชิ้นในบ้านเราเลย ท่านที่กำลังสนใจกระบวนการจัดการระบบเซิร์ฟเวอร์เนี่ย จะได้เห็นความทรงพลังของการทำงานผ่านคอมมานด์ไลน์อย่างแน่นอนครับ
ถึงจะไม่เคยเขียนโปรแกรมเลยก็สามารถทำตามได้แน่นอนค่ะ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่มาร่วมเจาะลึกโครงสร้างสถาปัตยกรรม IT ในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ